ดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่1 ลิตรนะครับผมเป็นขวดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้แล้วจะนำมาทำเป็นลักษณะของชั้นแขวนนะครับผมติดตามชมครับจากขวดพลาสติกครับโอเคครับ